ได้เสียงนกเขาแล้วก็เสียงลมยังไม่ลองฟังดูอย่าเพิ่งเชื่อล่ะอย่าเชื่อคนง่ายลองดูก่อนอาจจะได้ยินไม่เหมือนกัน